กโปตกชาดกว่าด้วยนกพิราบโพธิสัตว์กาคิดจะกินปลาจึงกล่าวว่า135บัดนี้แหละเราสบายแล้วไม่มีโรคหมดเสี้ยนหนามนกพิราบก็บินออกไปแล้วบัดนี้เราจะทำตามความพอใจเพราะว่าเนื้อและผักที่เหลือจะทำให้เรามีกำลังนกพิราบกลับมาเห็นกาถูกถอนขนทาด้วยน้ำเปรียงเน่าจึงเยาะเย้ยว่า236นกยางอะไรนี่มีหงอนเป็นโจรมีเมฆเป็นปูแม่นกยางเจ้าลงมาข้างล่างนี้เถิดกาสหายของเราเป็นสัตว์ดุร้ายกาได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า137ท่านอย่าหัวเราะเยาะเพราะเห็นข้าพเจ้าถูกลูกชายพ่อครัวถอนขนแล้วทาด้วยผงเมล็ดผักกาดผสมกากเปรียงเช่นนี้เลยนกพิราบเย้ยหยันอยู่ว่า138ท่านอาบน้ำชำระกายดีแล้วลูบไล้ด้วยของหอมดีแล้วอิ่มหนำสำราญด้วยข้าวและน้ำและที่คอของท่านประดับด้วยแก้วไพฑูรย์ท่านได้ไปถิ่นกชังคละมาหรือกาได้กล่าวว่า139มิตรก็ตามศัตรูก็ตามของท่านอย่าได้ไปถิ่นกชังคละเลยเพราะคนในถิ่นกชังคละนั้นถอนขนแล้วผูกกระเบื้องไว้ที่คอของเรานกพิราบกล่าวว่า140เพื่อนเอ๋ยเจ้าจักประสบความชั่วร้ายเช่นนี้อีกเพราะปกติของเจ้าเป็นเช่นนั้นอาหารของมนุษย์เป็นของที่นกไม่ควรกินกโปตกชาดกที่5จบอรรถวรรคที่3จบรวมชาดกที่มีในวรรณาโรหวรรคและอรรถวรรคคือ 1. วรรณาโรหชาดก 2. ศีลวีมังสชาดก 3. หิริชาดก 4. ขัจโชปนกะชาดก 5. อหิตุนทิกะชาดก 6. คุมาพิยะชาดก 7. สาริยชาดก 8. ตจะสารชาดก 9. มิตตวินทุกชาดก 10. ปลาสะชาดก 11. ทีคีติโกสละชาดก 12. มิคโปตกชาดก 13. มูสิกะชาดก 14. จุลธนุคหะชาดก 15. กโปตกชาดกรวมวรรคที่มีในนิบาตนี้คือ 1. มณิกุลทลวรรค 2. วรรณาโรหวรรค 3. อัฏฐวรรคปัญจกนิบาตจบ